อานาปานสติหรือการรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกฟังดูเหมือนเรื่องธรรมดาแต่ความจริงนี่คือเทคนิคที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นทางสู่สติสมาธิปัญญาครบทั้ง3ใน1เดียววันนี้เรามาดูให้ชัดว่าทำไมเพียงแค่รู้ลมหายใจจึงเปลี่ยนสมองเปลี่ยนอารมณ์และเปลี่ยนชีวิตได้และจะเริ่มต้นอย่างไรให้ถูกต้อง 1. ลมหายใจเป็นสิ่งที่ติดตัวเราตั้งแต่เกิดจนตายไม่ต้องซื้อไม่ต้องเรียนเพิ่มแต่กลับเป็นประตูที่พาใจกลับเข้าสู่ปัจจุบันขณะได้ทันทีเหตุผลคือลมหายใจเกิดเฉพาะในขณะนี้ไม่สามารถหายใจในอดีตหรืออนาคตได้ดังนั้นเมื่อเรารู้ลมหายใจเราก็กลับมารู้ตัวในปัจจุบันขณะโดยอัตโนมัติพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าผู้มีสติในลมหายใจย่อมมีสติในทุกอิริยาบถ 2. มุมมองทางสมองทำไมอานาปานสติช่วยสงบใจได้จริงงานวิจัยสมัยใหม่พบว่าเมื่อเรารู้ลมหายใจอย่างต่อเนื่องสมองส่วนที่เกี่ยวกับความกลัวความเครียดความโกรธจะทำงานลดลงขณะเดียวกันสมองส่วนที่เกี่ยวกับการคิดอย่างมีเหตุผลควบคุมอารมณ์วางแผนและตัดสินใจจะทำงานดีขึ้นนั่นหมายความว่าความเครียดลดลงใจสงบขึ้นอารมณ์เสถียรขึ้นสมาธิและปัญญาเพิ่มขึ้นนี่คือเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่สอดคล้องกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เมื่อกว่า 2,600 ปีแล้ว 3. วิธีฝึกอานาปานสติแบบง่ายที่สุดแต่ได้ผลจริงให้ทดลองตามไปพร้อมกันได้เลยขั้นที่ 1 ตั้งกายให้สบายจะนั่งบนพื้นบนเก้าอี้หรือเอนตัวเล็กน้อยก็ได้หลักคือไม่เกร็งไม่บังคับร่างกายขั้นที่ 2 หลับตาเบาๆหรือมองต่ำปล่อยให้ลมหายใจเป็นไปตามธรรมชาติไม่ต้องยาวไม่ต้องสั้นขั้นที่ 3 รู้เฉยๆว่ากำลังหายใจเข้าและหายใจออกหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ไม่มีอะไรซับซ้อนไม่ต้องเอาชนะลมหายใจแค่มีสติรับรู้มันเหมือนเพื่อนคนหนึ่งขั้นที่ 4ถ้าใจหนีแค่รู้แล้วกลับมาใจเผลอไปคิดไม่ใช่ความผิดการรู้ทันว่าเผลอและพาใจกลับมานี่แหละคือการฝึกที่แท้จริงทุกครั้งที่กลับมาใจจะมีกำลังขึ้นทีละนิดแม้จะไม่รู้สึกทันทีแต่กำลังของใจเพิ่มขึ้นจริงเหมือนคนยกน้ำหนัก 4. อานาปานสติไม่ใช่การหนีปัญหาแต่การตั้งหลักคนส่วนใหญ่เวลามีความเครียดมักจะพยายามหลีกเลี่ยงหรือหาทางดับอารมณ์ด้วยสิ่งภายนอกแต่การรู้ลมหายใจคือการฝึกให้ใจอยู่กับความจริงอย่างมั่นคงเมื่อใจอยู่กับปัจจุบันขณะเราจะเห็นอารมณ์ชัดรู้ทันความคิดเร็วและไม่ถูกความโกรธความกลัวความฟุ้งซ่านพาไปเหมือนเมื่อก่อนใจที่ตั้งมั่นคือฐานของปัญญาที่เห็นความจริงคือทางออกจากทุกข์นี่แหละคือเหตุผลว่าเพียงการรู้ลมหายใจจึงนำไปสู่การพ้นทุกข์ได้ 5. ภาพเปรียบเทียบที่จะช่วยให้ฝึกได้ง่ายขึ้นลองนึกภาพลมหายใจเป็นเสาเข็มของจิตส่วนความคิดเปรียบเหมือนคลื่นลมบนผิวน้ำเราจับเสาเข็มไว้ไม่ใช่เพื่อหยุดคลื่นแต่เพื่อไม่ให้เราถูกคลื่นพัดหายไปเมื่อจับลมหายใจไว้อย่างแผ่วเบาใจจะมั่นคงขึ้นและเมื่อใจมั่นคงความคิดฟุ้งซ่านย่อมเบาบางลงเองไม่ต้องบังคับไม่ต้องไล่